บึงใหญ่ๆที่ล้อมรอบในหมู่บ้านของผมจะมีอยู่3 บึงใหญ่ๆและทุกบึงก็มีเรื่องเล่าสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับบึงที่เป็นบึงประจำหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศตะวันตกประมาณ1.5 โลครับเรื่องราวที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเจอและเล่าขานในบึงแห่งนี้มีหลายเรื่องแต่วันนี้ผมจะนำเรื่องมาเล่าให้ฟังเพียงเรื่องเดียวก่อนครับเป็นเรื่องของขอนไม้ใหญ่ครับในบึงแห่งนี้จะมีขอนไม้ที่ใหญ่มากเกยอยู่ในขอบบึงใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกของบึงครับตอนที่พวกผมเป็นเด็กก็จะพากันมาเล่นไล่จับปีนขอนไม้นี่เล่นกันทุกคนที่มาเล่นตรงนี้ก็จะเป็นเด็กๆที่พ่อแม่มาทำสวนใกล้บริเวณแถวนี้ครับตอนที่พวกผมไปเล่นที่ขอนผมจำได้เลยบางวันขอนก็จะอยู่ขยับลงมาทางด้านล่างของบึงบางวันก็จะอยู่ข้างบนบึงอันนี้จริงเลยนะครับเพราะบางทีพวกผมก็คุยกันบ่อยๆว่ามันย้ายไปอยู่ตรงโน้นละตรงนี้ละแต่จะยังอยู่ขอบบึงทางทิศตะวันออกอยู่นะครับผมก็นึกว่าน้ำอาจจะพัดพาไปเพราะขอนนี้ครึ่งที่เป็นปลายจะจุ่มลงไปในบึงน้ำครับแบบจุ่มมิดน้ำเลยนะครับพวกผมก็เล่นอยู่ในขอนไม้นี้เกือบทุกเสาร์อาทิตย์จนมาวันหนึ่งในหมู่บ้านได้มีการบูรณะบึงคือจะขุดลอกทำขอบคูเก็บน้ำให้สูงขึ้นและต้องย้ายขอนนี้ออกไปครับเมื่อผู้รับเหมามาถึงก็สั่งให้รถเครนยกลากเอาขอนนี้ขึ้นไปเกยตื้นไว้บนฝั่งทางทิศตะวันออกห่างจากหนองประมาณ30 เมตรและจะขนย้ายไปที่อื่นปรากฏว่าตอนเอารถมาขนลากไปอยู่ๆรถเครนก็ตะแคงพลิกคว่ำทับรถที่มาขนลากซุงพังยับเยินเลยครับดีแต่คนขับรถซุงเห็นและวิ่งหนีเอาตัวรอดได้ทันเพราะเครนทับตรงหน้ารถพอดีครับพอเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้หัวหน้ารับเหมาเลยให้ลูกน้องนอนเฝ้ารถที่เสียหายและรถเครนที่ตะแคงอยู่เพื่อที่จะเอารถอีกคันมายกขึ้นในวันต่อมาในสมัยนั้นถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ต้องรอเวลาครับเพราะการติดต่อสื่อสารยังไม่เหมือนทุกวันนี้ตกกลางคืนหนุ่ม3 คนที่หัวหน้าให้นอนเฝ้าของก็เข้ามานอนในรถแมคโครคนหนึ่งนอนหน้ารถบรรทุกหินอีก2 คนพอตกดึกทั้ง3ก็ได้ยินเสียงดังคลืดคลืดคลืดแบบดังมากครับพวกเขาก็นึกว่าคนมาขโมยของเลยลุกขึ้นมาแล้วชวนกันย่องไปดูทางเสียงที่ได้ยินพอเดินไปก็เห็นแต่ขอนไม้กับรถที่พังและนอนตะแคงอยู่ส่องไฟหารอบๆบริเวณก็ไม่มีอะไรทั้ง3มองหน้ากันมีคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นว่าเสียงอะไรวะเพื่อนทั้ง2 คนสายหน้าแล้วทั้ง3ก็พากันเดินกลับกะว่าจะไปนอนต่อยังไม่ทันที่พวกเขาจะเดินออกไปได้ถึง3 ก้าวบริเวณนั้นก็เหมือนสั่นสะเทือนน้อยๆและเสียงคลืดคลืดนั้นก็ดังขึ้นทุกคนตกใจหันหลังกลับไปมองทางเสียงนั้นทันทีสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือข
ขอนไม้กำลังเลื้อยเหมือนงูใหญ่ๆแต่ยังเป็นลักษณะขอนไม้อยู่แล้วความน่าสยดสยองคูณ2ก็เกิดขึ้นเมื่อปรากฏร่างของหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่บนขอนไม้หันหน้าไปทางเดียวกันกับขอนไม้หันข้างให้พวกเขาชุดของเธอเป็นสีขาวเหมือนกับชุดนอนยาวๆแต่จะแนบลำตัวไม่ได้หลวมๆเหมือนชุดนอนครับผู้หญิงคนนั้นยกมือขวาชี้ไปข้างหน้าเหมือนสั่งให้ขอนเลื้อยลงไปในน้ำไม่ทันที่ทุกคนจะได้ทำอะไรเสียงหัวเราะก็ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณบึงน้ำนั้นแล้วก็มีเสียงพูดลอยตามลมแบบเย็นเยือกมาว่าเอากูลงไว้ในน้ำแล้วก็มีเสียงหัวเราะดังแว่วมาทั้งเล็กแหลมยาวเย็นเยือกไปหมดทั้ง3วิ่งเข้ามาที่หมู่บ้านระยะทางโลครึ่งเหมือนใกล้นิดเดียวเลยครับเสียงร้องของทั้ง3คนดังไปทั่วหมู่บ้านจนชาวบ้านแตกตื่นพากันออกมาดูชาวบ้านหลายคนลุมล้อมหนุ่มทั้ง3ทั้งเรียกทั้งถามทั้งตะคอกอยู่นานกว่าทั้ง3คนจะได้สติและเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวบ้านรู้เรื่องก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เอาขอนลงไว้ในน้ำตอนที่ขุดลอกเสร็จก็พอแต่ในระหว่างขุดลอกก็ให้เอาขอนเลื่อนหลบไปเรื่อยๆอย่าเอาขึ้นจากบึงน้ำเป็นอันขาดคืนนั้นทั้ง3หนุ่มก็ได้อาศัยบ้านผู้ใหญ่บ้านนอนแทนและก็ไม่มีใครเฝ้าของตามที่หัวหน้าผู้รับเหมาบอกแต่ชาวบ้านก็พากันยืนยันว่าไม่เฝ้าก็ได้รับรองไม่มีอะไรหายอย่างแน่นอนรุ่งเช้าเมื่อหัวหน้าผู้รับเหมามาถึงบริเวณบึงก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นขอนไม้ทางปลายจมลงไปอยู่ในน้ำตรงโคนเกยขึ้นมาบนฝั่งแต่อยู่ห่างจากบริเวณเดิมที่เคยจมน้ำอยู่ก่อนที่จะลากขึ้นไปบนฝั่งมาประมาณ15 เมตรครับก็เลยถามหนุ่มทั้ง3คนว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้ง3ช่วยกันเล่าให้ฟังก็โดนหัวหน้าผู้รับเหมาตำหนิว่าทั้ง3คนต้องเมายาแน่ๆแต่ชาวบ้านก็ช่วยกันบอกนะครับว่าถ้าจะทำต่อให้เสร็จจะต้องเอาขอนไม้นี้ไปไว้ในน้ำแบบนี้แล้วค่อยเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆแต่ไม่ให้เอาขึ้นมาจากน้ำครับผู้รับเหมาได้ฟังก็หัวเราะแล้วบอกว่าไร้สาระขอนไม้คงจะกลิ้งลงมาเองจากฝั่งเพราะตรงที่เอาขึ้นไปจะเป็นเนินลงมาเขาบอกแล้วก็สั่งให้รถเครนที่มาใหม่ยกรถเครนคันที่คว่ำลงมาทับรถขนไม้ขึ้นและให้รถขนไม้อีกคันที่มาใหม่เตรียมตัวขนย้ายไม้นี้ไปครับตอนนั้นผมเป็นเด็กผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะขนไม้ต้นนี้ไปไหนและใครเป็นคนอนุญาตผมลืมบอกไปครับต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้โดนตัดนะครับน่าจะโค่นลงเองเพราะรากที่เหลือจากการผุเน่ายังมีอยู่ในโคนไม้อยู่นะครับแต่ที่เหลือจะเป็นแก่นรากที่แข็งมากครับเมื่อสั่งงานเสร็จผู้รับเหมาก็ขึ้นปิกอัพขับออกไปจากที่นั่นทันทีครับก่อนขึ้นรถเขาก็หันมาสั่งลูกน้องว่าเคลียร์ให้เสร็จนะวันนี้นะ
พรุ่งนี้จะได้เริ่มงานขุดลอกเลยแล้วก็ขับรถเลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่ไปเขาขับรถออกไปได้ไม่ถึง100 เมตรทุกคนก็ได้ยินเสียงบลูมมันเป็นเสียงดังๆเหมือนของแข็งปะทะหินประมาณนี้ครับแล้วก็ได้ยินเสียงบึบบึบบึบแล้วก็โครมดังสนั่นเลยครับทุกคนรีบวิ่งไปดูปรากฏว่ารถของผู้รับเหมาหัวทิ่มลงไปในคูน้ำข้างถนนครับสภาพเละตุ้มเป๊ะเลยครับพอทุกคนไปถึงก็ช่วยเอาร่างของผู้รับเหมาออกมาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับเหมือนคอจะหักพับไปด้านหลังเลยดังนั้นการขุดลอกบึงจึงหยุดชะงักเพราะผู้รับเหมาเสียชีวิตต้องรอผู้รับเหมารายใหม่มาต่องานจึงจะสามารถขุดลอกได้ไม่เกิน2 อาทิตย์ผู้รับเหมารายใหม่ก็มาและก็พยายามทำเหมือนคนแรกชาวบ้านก็ห้ามแต่ก็อย่างว่าเขาเป็นคนเมืองการศึกษาสูงแถมร่ำรวยก็เลยคิดว่ามันเป็นแค่ความเชื่อที่งมงายของชาวบ้านเขาก็ใช้รถเคน2 คันเตรียมที่จะยกไม้ท่อนนี้ขึ้นรถขนไปผมรู้แล้วครับว่าขนไปไหนตรงนี้เป็นที่สาธารณะดังนั้นไม้ท่อนนี้น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ทางราชการครับเมื่อยกโคนต้นไม้ขึ้นมาจากพื้นยังไม่ถึง2 เมตรเหมือนกับว่าไม้จะลื่นไหลหลุดออกจากเชือกสลิงนะครับพอหลุดลงมาถึงพื้นก็กลิ้งเร็วๆเหมือนเอาดินสอวางไว้ที่ลาดนะครับคนที่อยู่ใกล้แถวนั้นวิ่งแตกฮือกันเพื่อเอาตัวรอดหัวหน้าช่างรับเหมาก็วิ่งตามกันไปแต่โชคร้ายครับสะดุดก้อนหินล้มลงเลยถูกส่วนปลายของต้นไม้ทับผ่านแล้วปลายไม้ก็จุ่มลงไปในน้ำเหมือนเดิมแล้วก็นิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรครับคนงานและชาวบ้านพากันวิ่งเข้าไปช่วยหัวหน้าผู้รับเหมาแต่เมื่อเห็นสภาพทุกคนก็ต้องหยุดตะลึงเลยครับเพราะสภาพศพเหมือนคอจะหักพับลงไปด้านหลังร่างกายก็แหลกเละเหมือนโดนช้างเหยียบเลยครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดหดหู่ขึ้นทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่สบายใจแถมการขุดลอกบึงก็ต้องหยุดชะงักอีกต้องรอผู้รับเหมาคนใหม่ทำต่อจริงๆแล้วบริเวณที่เป็นบึงพื้นที่50 ไร่นี้แต่ก่อนเป็นส่วนของตาผมเองครับแต่ตาได้บริจาคพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโรงเรียนครับแต่พอจะสร้างโรงเรียนฝนก็ตกอย่างหนักและบริเวณตรงนี้เป็นเหมือนที่ลุ่มก็เลยมีน้ำขังขึ้นมาแต่ก่อนตอนทำสวนตาบอกว่าพอน้ำมันขังขึ้นมาไม่ถึงวันมันก็จะแห้งหายไปหมดแต่พอบริจาคให้เป็นพื้นที่สาธารณะปรากฏว่าน้ำไม่ลดครับน้ำท่วมจนต้นไม้แถวนั้นตายหมดเหลือแต่ต้นไม้ใหญ่รอบๆบึงนี้เท่านั้นและเขตรอบๆทางด้านทิศตะวันออกของบึงก็คือสวนแม่ผมเองครับเมื่อเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นถึง2 ครั้งผู้รับเหมาคนใหม่เข้ามาก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงเลยครับคราวนี้แต่เขาไม่เหมือนผู้รับเหมา2 คนเขาเข้ามาหาชาวบ้าน
และถามชาวบ้านว่าจะทำยังไงดี งานถึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ชาวบ้านเลยแนะนำให้มาหาแม่เพราะแม่เป็นเจ้าของสวนและน่าจะรู้ว่าทำยังไงเพราะตาเคยบอกแม่ไว้เกี่ยวกับสวนและบริเวณบึงรอบๆครับหนุ่มผู้รับเหมาคนนั้นขับรถมาจอดหน้าบ้านตอนประมาณ8 โมงเช้าและเดินลงมาพร้อมกับลูกน้องอีก2 คนเมื่อมาเขาก็ยกมือไหว้แม่และถามแม่ว่าถ้าจะขุดลอกบึงนี้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีต้องทำไงแม่เลยพูดว่าถ้าบอกจะเชื่อหรือไม่หนุ่มผู้รับเหมาก็บอกว่าครับแม่เลยบอกว่าให้แต่งขัน 5 ขัน 8ไปที่บึงแล้วบอกว่าจะมาทำอะไรและขอให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขัน 5ก็คือเทียน5 คู่นะครับวางใส่กับดอกไม้5 คู่เหมือนกันขัน 8ก็คือเทียน8 คู่วางไว้กับดอกไม้8 คู่เหมือนกันครับและวันที่2ให้เอาเหล้าไหไก่ตัวไปเส้นไหว้หลังจากเส้นไหว้แล้ววันที่8ค่อยมาเริ่มงานแม่บอกหนุ่มรับเหมาหนุ่มรับเหมาคนใหม่ก็รับปากแม่แต่เขาก็ยังถามแม่นะครับว่าทำไมต้องรอ7 วันแม่ก็เลยบอกว่าต้องให้เวลาพวกเขาอพยพลูกหลานออกจากบริเวณนั้นก่อน7 วันแม่พูดแค่นี้หนุ่มผู้รับเหมาก็พยักหน้ารับที่ผมได้ยินแม่กับผู้รับเหมาพูดกันแบบทุกคำก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านะครับผมสารแนเอาน้ำเอาท่ามาเสิร์ฟแขกแล้วทำเป็นวนๆเวียนๆอยู่ใกล้ๆครับเมื่อทำตามที่แม่บอกการขุดลอกบึงก็เป็นไปได้ด้วยดีครับสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วเขาก็ยกขอนไม้ลงไว้ในน้ำทั้งต้นเลยครับคือเอาจุ่มไว้ริมฝั่งทิศตะวันออกเลยตอนที่เขาลอกบึงใหม่บึงจะลึกประมาณ3 เมตรเลยนะครับก่อนลอกบึงจะลึกแค่ตรงกลางตรงริมคนก็เดินลงไปได้แล้วค่อยลึกลงไปเหมือนแอ่งกระทะครับพอลอกเสร็จบึงนี้ก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเพราะไม่มีใครกล้าลงไปหาปูหาปลาในบึงนี้เลยเพราะแต่ก่อนยังกล้ามาหาบริเวณริมบึงได้ขอบอกว่าแต่ก่อนริมบึงนี้จะมีปลากัดหม้อเยอะมากครับทำฟอร์ดเป็นฟองเวลาไปหาก็แค่เอามือกอบเอาได้เลยครับเด็กๆแถวนั้นก็หมดที่เล่นไปเลยเพราะไม่มีขอนไม้ให้เล่นเวลาผ่านไปประมาณน่าจะ 3-4 เดือนได้ผมว่าผมกับเพื่อนแถวนั้นก็ไปหายิงนกยิงหนูแถวสวนแม่ที่ติดกับบึงอยู่ๆเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็บอกว่าเราออกไปริมบึงมะไม่ได้มาเล่นแถวนี้นานแล้วเพื่อนทุกคนก็พยักหน้าพากันวิ่งแข่งกันไปริมบึงทันทีครับพอพ้นจากสวนไผ่ออกมาคนที่วิ่งอยู่ข้างหน้าก็หยุดแบบกระทันหันทุกคนตามหลังกันมาเลยชนท้ายกันสนั่นทุกคนเลยครับล้มกันระเนระนาดพอลุกขึ้นมาได้ไอ้คนที่วิ่งมาก่อนก็ชี้มือไปที่ริมบึงแล้วบอกว่าเย่เย่เรามีที่เล่นแล้วเมื่อทุกคนลุกขึ้นมาได้ก็มองไปที่ริมบึงพวกผมก็เห็นขอนไม้ต้นนี้
เอาโคนเกยตรงริมฝั่งยื่นขึ้นมาประมาณ15 เมตรประมาณนี้ครับและตรงปลายยังจุ่มอยู่ในน้ำเหมือนเดิมเชื่อไหมครับเวลาของพวกผมในวันหยุดตอนไปสวนกับพ่อแม่หลังจากวันนั้นพวกผมก็ไปเล่นไต่ขอนลอดขอนตรงส่วนโคนที่เกยขึ้นมาจะมีช่องว่างสูงประมาณเมตรกว่าๆให้พวกผมได้วิ่งได้ไต่เล่นกันอย่างสนุกสนานทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่พวกเราไม่ได้บอกผู้ใหญ่นะครับเพราะพ่อแม่ของทุกคนได้ห้ามไว้ว่าห้ามไปเล่นริมบึงอีกเพราะน้ำมันลึกพวกเราเลยแอบไปเล่นกันเองครับจนเมื่อผมโตผมกลับบ้านไปและไปที่บึงผมก็ไม่เห็นขอนนี้อีกนะครับแต่คนแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางวันที่เขาไปสวนเขาก็จะมองเห็นขอนนี้อยู่ริมบึงทางทิศตะวันออกเหมือนเดิมแต่อยู่สูงขึ้นไปทางทิศเหนือแต่บางครั้งเขาก็เห็นมาเกยขยับต่ำลงมาทางทิศใต้เห็นบ่อยเหมือนกันโดยเฉพาะวันโกนวันพระก็จะเห็นเกยอยู่แถวฝั่งแต่ไม่ได้เกยขึ้นมาสูงมากจะเกยขึ้นมาประมาณเมตรกว่าๆครับผมก็เลยถามแม่ว่าคือขอนไม้อะไรครับแม่บอกว่าเป็นขอนต้นตะเคียนแต่ไม่รู้มาจากไหนตรงบริเวณสวนที่ตาบริจาคให้ทำโรงเรียนน้ำท่วมกลายเป็นบึงไปก็เห็นขอนนี้มาเกยอยู่เลยไม่รู้ที่มาไม่รู้มาจากไหนแต่คนที่ทำสวนแถวนั้นก็ไม่น่าคิดอะไรมากนะครับเพราะเห็นเรื่องแปลกแถวหมู่บ้านอยู่บ่อยๆและคนแก่เฒ่าก็มักจะบอกว่าเห็นอะไรก็ไม่ต้องทักให้มองเฉยๆแล้วจะดีเองท่านผู้ฟังคิดว่าคืออะไรครับผมเคยคิดหลายรอบว่าอาจจะเป็นงูใหญ่แต่คิดไปคิดมาก็ไม่น่าใช่แต่เป็นเรื่องประหลาดที่ผมเจอตอนผมเป็นเด็กจริงๆเลยครับและหลายคนก็เจอพอโตขึ้นเราไปคุยกันทุกคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ทุกคนยังจำเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำเลยครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องไทยสารแนกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ